เดี๋ยวหนูขอให้ยาซาวเช็คก่อนนะคะตอนนี้ระบบเสียงของเราพร้อมแล้วนะคะและเชื่อว่าพลังของทุกคนในตรงนี้ก็พร้อมแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ